ครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำมะนาวเลมอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลบรอยตีนกาโครเอสซีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำง่ายไม่ต้องงอครีมราคาแพงๆสูตรการลดริ้วรอยตีนกานี้เป็นสูตรจากธรรมชาติถึงจะเห็นผลช้าหน่อยแต่รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะสูตรน้ำมะนาวลดรอยตีนกาน้ำมะนาวสด1ช้อนโต๊ะน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะไข่แดง1ฟองแป้งสาลี2ช้อนโต๊ะวิธีทำ1ผสมทุกอย่างเข้าด้วยการคนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน2ล้างหน้าสะอาดซับให้แห้ง3นำส่วนผสมที่ผสมไว้พอกให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ประมาณ15นาที4ล้างออกด้วยน้ำอุ่นแล้วตามด้วยน้ำเย็นซับให้แห้งแล้วทาครีมบำรุงตามปกติสูตรน้ำมะนาวลดรอยตีนกานี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนทำให้ใบหน้าอ่อนเยาว์ขาวใสนอกจากนั้นไข่แดงยังมีโปรตีนสูงและมีสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมด้วยค่ะสัปดาห์หนึ่งมีอยู่7วันทำสัก 1-2 วันก็ถือว่าใช้ได้ลองนะจะได้เต่งตึงทำแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะแล้วอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆห่วงใยด้วยค่ะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ขอให้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะอย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณข้อมูลที่มา https://goo.gl/ofpl7 และ http://www.deedaily.com และ Betel Idea ขอบคุณภาพจาก http://goo.gl/8xvps9